สวัสดีครับในบทนี้ก็จะเป็นเรื่องของการหาอนุพันธ์นะครับในบทนี้เราแบ่งออกเป็นทั้งหมด5หัวข้อย่อยนะครับอันแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของอนุพันธ์เราจะมาพูดกันว่าอนุพันธ์เนี่ยนิยามเป็นยังไงนะครับแล้วก็การหาอนุพันธ์เนี่ยกับความต่อเนื่องเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับหัวข้อย่อยที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคในการหาอนุพันธ์นะครับคือถ้าเราหาอนุพันธ์โดยการใช้นิยามทุกครั้งมันจะไม่สะดวกอย่างมากนะครับเราก็จะมีคุณสมบัติต่างๆนะครับว่าจะทำยังไงให้หาอนุพันธ์ได้ง่ายขึ้นครับสำหรับฟังก์ชันที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับแล้วก็หัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นการหาอนุพันธ์โดยปริยายนะครับในบางความสัมพันธ์เนี่ยมันจะอยู่ในรูปของความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดแบบที่เคยเห็นผ่านๆมานะครับเพราะฉะนั้นการหาอนุพันธ์บนความสัมพันธ์ที่มีความยุ่งเหยิงประมาณนึงเนี่ยจะหาอนุพันธ์ได้ยังไงก็จะใช้เทคนิคการหาอนุพันธ์โดยปริยายนะครับแล้วก็หัวข้อถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการหาอนุพันธ์อันดับสูงนะครับว่าอันดับสูงเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของอนุพันธ์ของฟังก์ชันอดิสัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นตรีโกณ exponential log แล้วก็ฟังก์ชันตัวใหม่นะครับก็จะเป็น hyperbolic function ในหัวข้อแรกนะครับก็จะขอพูดถึง motivation นะครับว่าทำไมเราถึงต้องศึกษาอนุพันธ์นะครับผมก็ขออนุญาตหยิบตัวอย่างที่เคยพูดถึงก่อนหน้านี้แล้วนะครับสมมุติว่าเรามีรถไฟอันนี้เคลื่อนที่ด้วยสูตรตามนี้นะครับก็คือ s เท่ากับ 4t กำลัง2 s เป็นระยะทาง t เป็นเวลานะครับแล้วก็โมเดลตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ในการประมาณระยะทางรถไฟได้เมื่อแค่30วินาทีแรกเท่านั้นนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคำถามของเราคือเราอยากรู้ว่าขณะที่วินาทีที่2เนี่ยความเร็วของรถไฟเป็นเท่าไหร่เราจะหาได้ยังไงนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงความเร็วคือผลต่างของระยะทางเมื่อเทียบกับเวลานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการหาความเร็วเฉลี่ยสมมุติว่าเราต้องการหาความเร็วเฉลี่ยบนช่วงปิด2ถึงปิด3เราก็คือเอาระยะทางที่วินาทีที่3ลบกับระยะทางณวินาทีที่2หารด้วย3ลบ2แบบนี้นะครับเราก็จะได้ความเร็วเฉลี่ยบนช่วงวินาทีที่2กับวินาทีที่3แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการหาความเร็วณวินาทีที่2เราจะเขียนเป็น s2 ลบ s2 หารด้วย2ลบ2แบบนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเกิด0ส่วน0ขึ้นนะครับซึ่งมันไม่นิยามเพราะฉะนั้นการที่เราหาความเร็วนะวินาทีที่2แล้วมันมีปัญหาวิธีการแก้ปัญหาในวิธีของแคลคูลัสนะครับก็คือว่าถ้าการหาที่2มีปัญหาดังนั้นเราลองดูความเร็วเฉลี่ยบริเวณรอบๆ2แล้วกันว่าความเร็วเฉลี่ยบริเวณรอบๆ2เนี่ยเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วณวินาทีที่2เกิดจากการที่ดูความเร็วเฉลี่ยบริเวณรอบๆ2นะครับคำว่ารอบๆ2ก็คือเมื่อเวลามันเข้าใกล้2นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการดูความเร็วเฉลี่ยรอบๆ2ก็คือเป็นเซนส์ของการใช้ลิมิตนั่นเองนะครับซึ่งความเร็วเฉลี่ยก็คือ st ลบ s2 หารด้วย t ลบ2นั่นเองนะครับ